รุ่นใหม่ล่าสุดเรียกว่าเป็นรุ่นที่เล็กที่สุดที่มีโชคของ King Song ครับ King Song S16 Pro ราคาอยู่ที่ 75,000 บาท รีบเลยสินค้าใกล้มาแล้วตัว King Song S16 เนี่ยเป็นตัวล่าสุดเลยนะครับที่ทาง King Song เขาปล่อยออกมาและถือได้ว่าเป็นตัวที่เล็กที่สุดที่เขามีโชคของตระกูล King Song ทั้งหมดแล้วนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวที่พัฒนาต่อยอดมาจากตัว King Song S19 ครับย่อขนาดลงมาระยะยุบของโชคก็จะน้อยกว่าตัว S19 แบตเตอรี่ก็น้อยกว่าแต่ถ้าเกิดสังเกตดีไซน์ภายนอกดีๆเนี่ยผมรู้สึกว่าตัว S16 เนี่ยดีไซน์เขาจะมีความลุยกว่าครับเพราะว่าตัว S19 เนี่ยเขาจะมีบอดี้ที่เป็นพลาสติกคลุมซะส่วนใหญ่แต่ว่าไอ้ตัว S16 เนี่ยมันมีความเปิดครับแล้วเนี่ยเดี๋ยวให้ดูวัสดุด้านใต้ของเขาเนี่ยค่อนข้างมีความลุยนะแล้วก็ DIY ตัวแพดได้เยอะกว่าตัว S19 ครับทำให้เวลาที่เราขับขี่ตัวนี้ไม่ต้องมานั่งพะวงตัวบอดี้ของเขาว่าจะไปขูดจะไปกระแทกอะไรเพราะว่าเขามีตัวแพดด้านข้างไว้กันกระแทกเรียบร้อยอยู่แล้วครับและตัวแพดนี่คือเขาให้มาเลยนะครับไม่ต้องซื้อนะดีไซน์ดีมากๆมีทั้งด้านบนด้านล่างครับ DIY ได้เลยอยากจะขยับตรงไหนก็ขยับได้เลยเพราะว่าด้านข้างเขาเรียบสนิทเลยครับส่วนสีสันของเขาเนี่ยรอบนี้ผมว่ามีความดูหรูดูแพงถ้าเทียบกับตัว S19 ก็คนละแนวเลยไอตัว S19 เนี่ยอาจจะเป็นแบบฟิลในเมืองอันเนี้ยหรูๆแบบลุยๆครับและดีไซน์ตัวไฟหน้าเนี่ยถึงฟังก์ชันจะคล้ายๆกับตัวเก่าอย่างรุ่นพี่ S19 นะครับแต่ว่ามันมีลูกเล่นเยอะกว่าไฟสวยงามเยอะกว่าและตัวดีไซน์ด้านหน้าของเขาก็ยังมีการป้องแสงไม่ให้ไฟมันสูงเกินครับเวลาเราขี่เนี่ยมันจะทำให้ไฟมันไม่แยงตาคนที่เดินสวนมาครับปรับองศาได้เหมือนเดิมตามสไตล์ครับใช้มือแข็งแรงด้วยและอีกจุดหนึ่งที่ผมว่าเด่นๆเลยนะที่ต่างกับตัวรุ่นพี่อย่าง S19 จุดยกตัดของเขาครับตัว S16 เนี่ยเขาจะมีการพัฒนามานะครับตอนแรกตัว S19 เนี่ยเขาจะยกตัดตรงนี้จับตรงนี้ปั๊บเครื่องตึ๊ดๆแล้วก็วางเครื่องได้มันจะตัดเลยตัว S16 รอบนี้เขาพัฒนาจัดการเอาให้มันเหมาะสมกับการใช้งานของผู้คนครับเขาเอามือสอดมาที่ด้านหลังเสร็จปั๊บมันตัดเลยอันนี้ถือว่าเฉียบเลยนะรอบนี้ทำมาดีมากๆครับเหมาะกับการใช้งานในชีวิตจริงเลยนะเพราะว่าเวลาเราจับด้านหลังเนี่ยเราก็อยากให้เครื่องมันตัดอยู่แล้วเพื่อที่จะยกหรือว่าจะวางนอนเขาเรียกว่าตามพฤติกรรมของผู้ใช้งาน King Song เขาจัดให้เลยครับมาดูดีไซน์ภายนอกจุดที่มันแตกต่างระหว่างรุ่นพี่ S19 กับรุ่นในตำนานอย่าง S18 ที่เป็นโชคตัวแรกหน่อยนะครับตัวนี้คือ King Song S16 นะมันถือว่าเป็นรุ่นเล็กที่สุดของ King Song ที่มีโชคแล้วครับความแตกต่างอย่างที่ผมเห็นได้ชัดเลยนะอย่างแรกเลยนะครับก็คือตัวบอดี้ของเขาแต่ก่อนถ้าเทียบกับตัว S18 รุ่นแรกที่มีโชคเนี่ยมันก็จะมีความเป็นพลาสติกหุ้มใช่ไหมครับส่วน S19 เนี่ยรุ่นล่าสุดรุ่นพี่ดูเป็นล้อเดียวไฟฟ้าที่ใช้ขี่ในเมืองครับแต่ว่า King Song S16 ตัวนี้ผมว่าฉีกออกมาจากรุ่นพี่ทั้ง2ตัวเลยครับก็คือเขาจะเป็นบอดี้เปิดเปลือยครับถ้าเกิดเปิดตัวแพดของเขาเนี่ยจะเห็นเลยว่าด้านข้างนี่เรียบสนิทแถมยังเสริมวัสดุที่แข็งแรงมาห่อหุ้มอีกชั้นหนึ่งด้วยครับเรียกได้ว่ารอบนี้ King Song S16 อาจจะเป็นล้อเดียวไฟฟ้าของ King Song ที่เล็กและลุยที่สุดก็เป็นได้ครับผมว่าตัวแพดเขาทำงานดีนะทำออกมากระชับอะข้างล่างเขาเกี่ยวตัวเท้าได้ดีมากๆแล้วก็ข้อดีของการ DIY ขยับจุดตำแหน่งได้เนี่ยแจ๋วผมชอบเลยครับที่สำคัญนะเขาแถมนะไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับประเสริฐสุดๆดีมากและยางที่ให้มานี่คือเป็นยาง all terrain นะครับขี่ได้ทั้งทางเรียบทางขรุขระตัวเนี้ยบางคนอาจจะมองว่าเป็นยางที่มันกึ่งไม่ได้มีเอกลักษณ์อะไรชัดเจนแต่ผมบอกเลยว่าพออยู่กับ S16 เนี่ยมันมีความพลิ้วคุณจะเอาไปขี่บนทางเรียบก็สนุกขี่ทางขรุขระก็เอาอยู่ครับตัวขนาดวงล้อของเขาเนี่ยอยู่ที่16นิ้วนะครับตามชื่อรุ่นของเขาเลย S16 เพราะฉะนั้นความพลิ้วการที่เราจะผ่านอุปสรรคอะไรไปเนี่ยยังทำได้ง่ายอยู่ครับตัวล้อ16นิ้วของเขาเนี่ยไม่ได้เล็กนะครับผมมองว่าใช้ขี่ผ่านอุปสรรคอะไรได้สบายอยู่นะคุณเคยพลิ้วกับตัว S18 แบบไหนเนี่ย S16 พลิ้วกว่านั้นและอัตราการเร่งเวลาเราจะแบบกระชากเนี่ยมันกว่าเยอะสวยกว่าดีกว่าจะเอาอะไรอีกครับ S16 สิครับเพื่อนๆและดีไซน์ตัวไฟหน้าเนี่ยอันนี้ก็พิเศษกว่ารุ่นพี่ทั้ง2รุ่นนะครับมีไฟ RGB อยู่รอบๆสวยงามและแถมยังมีการคัดลายตัวไฟไม่ให้มันย้อนแสงและแยงตาคนครับและก็ยังสามารถปรับองศาด้วยมือเหมือนเดิมแ
ข็งแรงหนึบๆและจุดที่เป็นไฮไลท์เรื่องของดีไซน์ฟังก์ชันที่ผมว่าเป็นจุดสำคัญของ S16 เลยเจ๋งกว่ารุ่นพี่ๆก็คือจุดยกตัดครับตอบโจทย์กับการใช้งานในชีวิตประจำวันมากขึ้นเขาก็เลยเอาจุดยกตัดมาไว้ด้านหลังแตะด้านหลังปั๊บเอามือสอดเข้าไปมันร้องตึ๊ดๆวางเครื่องได้เลยครับอันนี้ถือว่าแจ่มมากๆเป็นดีไซน์ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้งานแบบใช้ได้จริงพูดถึงดีไซน์ที่มันเหมาะกับชีวิตประจำวันที่ผมบอกว่ามันสะดวกหน่อยดีกว่าครับอย่างแรกเลยบาร์ลากนี่ยกขึ้นมาหนึบความสูงของตัวบาร์ลากเนี่ยจะอยู่แถวล่างเอวนิดนึงนะถ้าใครตัวสูงหน่อยผมว่าอาจจะต้องมีก้มบ้างเพราะว่าดิเมนชันเขามันตัวเล็กอะและการเก็บบาร์ลากก็เหมือนเดิมใช้น้ำหนักของเรากดลงไปเก็บปั๊บนี่ส่วนด้านหน้านี่ไม่มียกตัดแล้วนะยกตัดอยู่ด้านหลังครับอยู่ตรงนี้นี่เอามือสอดเข้าไประบบสัมผัสนะอันนี้คือแจ๋วมากๆไม่ต้องกดปุ่มจับด้านบนไม่ตัดจับด้านล่างตัดทันทีเอาจอดได้เลยครับนี่แล้วถ้าเกิดจะขี่ต่อก็ง่ายๆครับยกขึ้นมารอแป๊บนึงขึ้นแล้วเนี่ยได้เลยไปดีดูความเบาของเขาครับแวบแล้วเดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องการยกเครื่องหน่อยครับจุดยกเครื่องของเขารอบนี้ก็คล้ายๆกับตัว S19 S22 แต่รอบนี้มันสะดวกกว่าครับเอามือข้างหน้าจับด้านหน้าเหมือนเดิมส่วนด้านหลังเนี่ยตรงจุดตัดยกได้เลยครับส่วนถ้าจะยกสูงๆเนี่ยต้องปิดเครื่องก่อนนะครับเพราะว่ามือเราด้านหลังเนี่ยต้องไปจับตรงนี้ครับล้อมันจะหมุนนะถ้าเกิดเราไม่จับตรงยกตัดเนี่ยปิดเครื่องก่อนครับแล้วเราก็ยกด้านล่างตรงนี้ยกสูงยกได้เลยไม่ต้องมาเชียร์ให้ยกเหนือหัวกันนะครับคอมเมนต์ให้ตายยังไงผมก็ไม่ยกอะ30 โลน้ำหนัก30 โลเนี่ยยกแป๊บเดียวเนี่ยชิลๆครับยกขึ้นรถยกขึ้นสะพานลอยสบายๆแต่ยกนานๆก็มีหอบอยู่อะแต่ผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าเจ้า King Song S16 ที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยเวลาตอนเพื่อนๆจะซื้อจริงๆล็อตโปรดักชันจริงๆเนี่ยเขาจะออกมาอีกสเปคหนึ่งเลยนะครับเขาจะเรียกว่า S16 Pro และความแตกต่างระหว่างตัว S16 ธรรมดาที่อยู่ตรงหน้าผมกับ S16 Pro ที่เพื่อนๆจะได้เป็นเจ้าของเนี่ยมันแตกต่างตรงไหนบ้างเดี๋ยวผมขอบอกก่อนเลยละกันอย่างแรกเลยที่เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงแตกต่างไปจากตัวตรงหน้าผมเนี่ยก็คือมอเตอร์ครับตัวกำลังมอเตอร์ของ S16 ตัวธรรมดาเนี่ยอยู่ที่ 2,800 วัตต์นะครับแต่ว่าตัว S16 Pro เนี่ยมอเตอร์เขาจะอยู่ที่ 3,000 วัตต์ครับแล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยตอนนี้เขาใช้เป็นยี่ห้อ LG นะครับตัว S16 Pro เนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นอีกยี่ห้อนึงใช้ของ Samsung ครับอันนี้ก็สุดเข้าไปอีกส่วนตัวคอนโทรลเลอร์บอร์ดเนี่ยเหมือนเดิมเป๊ะๆครับไม่มีเปลี่ยนแล้วก็ตัวเฟิร์มแวร์ของเขาเนี่ยตัว S16 Pro เขาจะมีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้รองรับค่าแอมป์ที่มากกว่าครับทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยแค่คร่าวๆนะครับติดตามข่าวสารได้ที่เพจของ GVinotech เลยเขาอัปเดตตลอดมาพูดถึงดีเทลสเปคแล้วก็ดีไซน์ที่มันโดนใจผมอีกหน่อยดีกว่าครับเรื่องของแบตก่อนเลยนะตัวแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ถ้าถามว่าอยู่ตรงช่วงไหนระหว่าง S18 กับ S19 เนี่ยต้องบอกว่า S16 เนี่ยอยู่ตรงกลางนะถ้าเทียบกับแบตเนี่ยแบตอยู่ที่ 1,480 วัตต์อาวครับน้ำหนักของเขาประมาณ30 โลเท่านั้นคือถ้าเทียบกับรุ่นพี่ S18 เนี่ยตัวอาจจะหนักกว่าด้วยนะครับด้วยความที่แบตเยอะกว่าแต่ดิเมนชันความเล็กกว่า S18 ครับและในส่วนของดีไซน์ที่ผมชอบนะมาเจาะกันเลยอย่างแรกเรื่องของแป้นของเขาวัสดุแป้นของเขารอบนี้มาแบบแข็งแรงทำเป็นสีด้านนะครับแล้วก็มีการเจาะไล่เบามาให้เรียบร้อยตัวหนามของเขาเนี่ยผมมองว่าไม่ได้คมมากแต่มีความสูงครับใช้งานจริงเนี่ยผมรู้สึกว่าใช้งานได้ดีเปียกน้ำนิดหน่อยเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าลื่นเลยนะครับเพราะว่าตัวแป้นของเขายังยึดเกาะได้ดีอยู่ส่วนตัวแป้นที่เขาให้มาผมว่าโอเคเลยนะครับมีความแข็งแรงตัวหนามที่ยื่นออกมาก็มีความสูงครับทำให้ยึดเกี่ยวได้ดีถามว่าลื่นไหมผมว่าไม่ลื่นเลยนะถ้าเอาไปเจอพวกน้ำเปียกๆเท้าเปียกๆเนี่ยผมว่าก็ยังยึดเกาะได้ดีครับแต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่อยากจะทั้งชมแล้วก็ทั้งตำหนิเลยคือการพับแป้นของเขาครับดีไซน์รอบนี้ของเขาทำมาแข็งแรงหนึบๆเลยนะแต่ถามว่ามันสะดวกไหมต้องบอกตรงๆว่ามันยังไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่แต่แข็งแรงนะการพับแป้นของเขาเนี่ยมันจะฝืดๆหน่อยครับเพื่อนๆแต่มันอยู่เลยนะน้ำหนัก30 กิโลกรัมเนี่ยผมว่าแทบไม่จำเป็นต้องใช้การเข็นเลยนะครับคือจะยกก็ยังยกไหวอะเวลาผมเอาขึ้นรถเนี่ยไม่ต้องเสียเวลามาตั้งบันไดลากขึ้นผมยกเลยเวลาลงก็เอาลงเลยง่ายๆเบาๆใช้เนื้อที่ในรถน้อยมากๆครับ
มาพูดถึงตัวลำโพงของเขากันหน่อยครับตัวลำโพงที่เป็นลำโพงบลูทูธของเขาเนี่ยจะเป็นบลูทูธ 5.1 นะครับสัญญาณที่ต่อเนี่ยคือเสถียรดีเลยสามารถพกมือถือเปิดเพลงฟังได้สบายถ้าถามเรื่องคุณภาพของตัวลำโพงเนี่ยจากที่ผมได้ลองมาถ้าให้คะแนนเทียบระหว่างตัว S19 เนี่ยลำโพงจะแน่นกว่าจะมีเบสมากกว่าครับส่วนตัว S16 ที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยค่อนข้างแห้งๆหน่อยแต่ถ้าเกิดเอาไปขี่ความเร็วประมาณ30-40หรือแม้กระทั่ง50เนี่ยลำโพงก็ยังพอได้ยินอยู่นะครับด้วยความที่เขาเน้นไปทางย่านแหลมพูดไปกลัวจะไม่เห็นภาพผมเชื่อมต่อมือถือแล้วเปิดเพลงให้เพื่อนๆฟังดีกว่าเล่ากันอยู่ดีๆหันมาอีกทีให้เพื่อนกูไปไหนวะพี่ขาไปส่งรูทีใส่ก็เป็นคนดีจัดไปเป็นยังไงล่ะครับลำโพงของเขาผมว่าก็โอเคอยู่นะสำหรับตัวที่มีโชคแล้วมีลำโพงเนี่ยของ King Song ก็มีอยู่2ตัวแล้วนะครับตอนนี้ก็คือ S16 ตัวนี้แล้วก็ S19 ครับไปเลือกกันได้เลยเต้นต่อดีกว่าระยะทางต่อ1ชาร์จของเขาเนี่ยในสเปคเขาบอกไว้ว่าได้ถึง130กิโลเมตรต่อชาร์จเลยนะครับแต่ว่าเขาทดสอบโดยคนขี่น้ำหนัก60กิโลกรัมขี่บนทางเรียบๆความเร็ว20กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นครับสเปคเลยเลขสูงหน่อยแต่ถ้าเกิดเอาไปขี่แบบจริงๆจังๆชีวิตจริงเนี่ยเดี๋ยวผมเอาไปลองให้ครับตามสไตล์สตรีทมีดดูซิว่ามันจะได้เท่าไหร่ครับตลอดการทดสอบเนี่ยผมจะใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ 40-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอาจจะมีการเร่งการเบรกบ้างเพราะว่าผมใช้แบบชีวิตจริงเลยความเร็วที่ใช้ก็ประมาณนี้แหละครับ 40-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีเกินบ้างเล็กน้อยก็รถมันแรงแวะพักสักหน่อยครับพูดถึงตัวแอปเขาเลยแล้วกันไหนๆก็แวะพักแล้วจริงๆตัวแอปพลิเคชัน King Song เนี่ยเขามีการพัฒนามาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับอย่างตัว BMS ของรอบนี้เนี่ยฉลาดมากๆ BMS Info กดเข้าไปดูปั๊บเนี่ยเขาอัปเดตหมดเลยนะตัวแบตเตอรี่ของเราเท่าไหร่อะไรยังไงนี่บอกไซเคิลของตัวแบตเตอรี่ด้วยคือเราไม่ต้องมานั่งคำนวณแล้วเราชาร์จไปกี่ครั้งนี่ดูได้เลยนะครับเขาบอกเลย3ครั้งและมี BMS ถึง2ตัวเลยนะก็คือแบต2ฝั่งเขาแยกเลยครับแบตเตอรี่เป็นก้อนๆบอกเลยก้อนไหนเต็มไม่เต็มใช้ไปแล้วเท่าไหร่หน้าแอปอะไรก็ยังใช้ง่ายดูง่ายครับระยะทางตอนนี้ผมขี่มาได้ประมาณ5โลแล้วยังไม่ทันไรพักนิดนึงก่อนจะเดินทางต่อครับไปต่อนะเพื่อนๆเรื่องแอปนี่ถือว่าผ่านเลยผมว่าเขาพัฒนามาเรื่อยๆไว้ใจได้ครับไปลุยต่อเมื่อกี้เริ่มมีการเตือนนะครับไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ผมก็เลยจะลองเปิดแอปดูแล้วว่าอยากจะเช็คหน่อยครับว่าความเร็วเท่าไหร่เริ่มเตือนแล้วตอนนี้เพราะว่าแบตเตอรี่ตอนนี้น่าจะเหลือต่ำกว่า 50% แล้วแหละ 48% นะถือว่ารอบนี้เขาทำ84 โวลต์มาบริหารจัดการแบตได้ดีนะขี่ได้ไกลมากเลยผมว่าระยะทางที่ทำได้ 46.45 กิโลเมตรนะครับเดี๋ยวผมมาลองดูเลยแล้วกันได้ความเร็วเท่าไหร่ตอนนี้เพราะว่าแบตต่ำกว่า 50 โดยปกติที่ผ่านมาที่ผมเคยลองของตัว King Song เนี่ยต่ำกว่า 50 ความเร็วจะเริ่มดรอปและจะไม่ได้เท่าตอนแรกๆเหมือนตอนที่แบตเต็มอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วถ้าให้ผมทายสัก48 49เขาจะเริ่มเตือนแล้วแต่ว่าถ้าเกิด S16 ทำได้ดีกว่านั้นนี่ผมยอมรับเลยมาลองดูไป38ครับ41เตือนแล้ว48กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ก็คือทำความเร็วเกิน50ไม่ค่อยได้แล้วครับเริ่มมีการเตือนแล้วกำลังมันน้อยเอาตรงๆตัว King Song S16 เนี่ยแบตถึงจะมากกว่าตัว S18 แต่เอาจริงๆก็ไม่ได้เยอะกว่ามากครับมันก็เอาไว้ใช้สำหรับการเร่งการออกตัวอะไรที่มันมั่นใจมากขึ้นมากกว่าส่วนเรื่องระยะทางเนี่ยผมว่าอาจจะใกล้เคียงกันเลยแต่ผมคิดว่าการพัฒนาเฟิร์มแวร์อะไรของเขาเนี่ยมันก็มีส่วนนะที่จะทำให้ระยะทางเพิ่มขึ้นมาลองดูกันหน่อยครับว่า84 โวลต์รอบนี้ที่ King Song ทำมากับ S16 เนี่ยมันจะเจ๋งกว่าเดิมไหมเทียบกับ S18 ชิบหายแล้วครับแป้นยกครับเข้าแล้วโอ้อีกประมาณกิโลกว่าๆจะถึงบ้านผมเป็นไมเคิลแจ็คสันเลยตอนนี้เป็นกำลังใจให้กันครับเพื่อนๆผมจะถ่ายยาวๆนะเพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะไม่ไหวตอนไหนแต่ตอนนี้มันยังไปได้อยู่ครับเพื่อนๆเราทำสำเร็จแล้วเนี่ยมันเตือนเลยโลแบตเตอรี่พีชชาร์จผมถึงบ้านแล้วครับเพื่อนๆโอ้ย 0% เอาเรื่องความเร็วแม็กซ์สปีดเราทำไป 52.30 เอาเครื่องดับไปแล้วชิบหายดับเลยตามนั้นนะเพื่อนๆ
70 กว่าโลถือว่าโอเคนะผ่านเกณฑ์ครับแต่ผมคาดหวังว่า80 โลนะตอนแรกส่วนตัวท็อปสปีดของเขาเนี่ยผมมองว่าเพียงพอกับการขี่นะครับด้วยความที่ขนาดเขาเล็กอยู่แล้วเนี่ยท็อปสปีดของเขาอยู่ที่50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับเดี๋ยวลองดูความเร็วที่ผมใช้งานหน่อยนะครับ50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่เขาลิมิตไว้เนี่ยมันเพียงพอหรือเปล่านะครับตอนนี้50นะครับล็อกอยู่ที่50ไม่มีขึ้นเกินนี้เลยอยู่ที่ประมาณ55เท่าที่ผมไปแอบเห็นนะมันเกิน50ครับขี่ได้เลยนะแต่มันเริ่มเตือนแล้วผมว่าถ้าเอาให้ปลอดภัยอ่ะผมว่าได้ยินเสียงเตือนก็ผ่อนเถอะครับไม่รู้ว่าแรงที่เราเร่งไปเนี่ยมันจะมากเกินกำลังไฟที่มันพอจะจ่ายไปถ้ามันเกินเนี่ยล้มครับเพราะฉะนั้นปลอดภัยไว้ดีกว่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยยกล้อลอยตัดเนี่ยมันตัดอยู่ที่70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวลองยกล้อลอยให้ดูหน่อยมาฮึบไปข้างหน้า70ค้างที่70แล้วก็ตัดไปเลยครับตามสเปคเลยนะตามที่ผมพูดเป๊ะเลยมาดูตัวโชคของเขาหน่อยครับ S16 เนี่ยโชคอาจจะไม่ได้ใหญ่เท่ารุ่นพี่แต่เพียงพอกับการใช้งานครับตัวสปริงของเขาเนี่ยในสเปคเขาบอกว่าระยะยุบอยู่ที่51มิลนะครับส่วนตัวโชคทั้งหมดเนี่ยทั้งบอดี้เนี่ยรวมแล้วมีระยะยุบถึง88มิลครับและสามารถปรับตั้งค่ารีบาวด้านล่างได้นะนี่หมุนได้เลยครับหมุนซ้ายก็บวกครับหมุนขวาก็ลบเลือกเอาที่ถนัดเลยครับและถ้าเกิดเข้ามาดูดีเทลของเขาตัวยึดโชคของเขารอบนี้ถือว่าเป็นดีไซน์ที่ทำออกมาแล้วใช้งานได้ดีครับรองรับการใช้งานตัวโชคทำให้โชคเนี่ยไหลลื่นปลื้ดสมูทไม่มีติดขัดเลยครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่การยึดโชคแบบเนี้ยเฟี้ยวจัดผมอย่างชอบอะแล้วดูดีด้วยสีอย่างสวยดำด้านส้มสปอร์ตสุดๆดูโชคของเขากันหน่อยครับทางอย่างยาวตัวโชคของเขาเนี่ยผมมองว่าให้มากำลังดีเลยนะครับถ้าเทียบกับตัวระยะการยุบของตัว S18 เนี่ย S18 อาจจะยุบเยอะกว่าแต่อย่าลืมครับตัวนี้เขาทำมาเล็กๆเขาเน้นแบบว่าขี่ให้มันควบคุมง่ายๆโชคของเขาก็จะเล็กกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเอาไปขี่ลุยๆโดดแบบหนักๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เท่า S18 ครับแต่ถ้าเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันวิ่งบนถนนเจอถนนขรุขระหรืออยากจะโดดขึ้นเนินนิดหน่อยเนี่ยผมว่าอันเนี้ยเอาอยู่มาดูเรื่องการชาร์จของเขากันหน่อยครับจุดเด่นของ King Song เลยนะครับเขามักจะเอาที่ชาร์จปุ่มเปิดปิดเนี่ยไว้ด้านใต้ครับเพราะว่าเอาไว้กันน้ำฝนจากด้านบนครับแล้วก็ด้านล่างไม่ต้องห่วงนะเขามีบังโคลนอยู่แล้วน้ำมันไม่ดีดขึ้นไปอยู่แล้วครับสบายเลยด้านล่างเนี่ยเห็นสีส้ม2จุกเนี่ยจะเป็นจุกยางไว้กันน้ำนะครับแน่นหนาหนึบเลยเปิดออกมาเป็นที่ชาร์จ4พินนะครับนั่นหมายความว่าตัวนี้คือ84โวลต์ครับเขาสามารถชาร์จพร้อมกันได้2อันเลยนะครับถ้าเกิดมีที่ชาร์จเดิมที่ให้มาเนี่ยถ้าเกิดซื้อเพิ่มอีก1อันก็ชาร์จพร้อมกันได้เลยตัวที่ชาร์จเดิมของเขาเนี่ยจะเป็น84โวลต์5แอมป์ครับชาร์จ2ตัวพร้อมกันเป็น10แอมป์รวมกันเลยใช้เวลาชาร์จเพียง 4-5 ชั่วโมงก็เต็มแล้วครับถือว่าไวเลยนะส่วนตรงกลางเนี่ยที่เห็นเป็นไฟแวบเป็นปุ่มใสๆเนี่ยเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องครับกดค้างเปิดปิดเครื่องส่วนถ้าเกิดกดสั้นๆเป็นเปิดปิดไฟครับเนี่ยไฟติดแล้วก็มีเสียงด้วยอันนี้ปิดเครื่องแล้วดูหน้าจอเขากันหน่อยครับหน้าจอของเขาเนี่ยจะบอกแบตเตอรี่เป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับและขณะขับขี่เนี่ยเขาจะบอกความเร็วในขณะขับขี่ครับและเราสามารถดูตัวโวลเทจของแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับเขาจะบอกเป็นโวลเทจตอนที่เราชาร์จครับหรือถ้าเกิดอยากจะดูตอนขับขี่บอกโวลเทจบอกแบตเตอรี่เราก็ตั้งค่าที่ตัวแอปพลิเคชันได้ครับเลือกเอาที่ชอบเลยอยากจะดูอะไรตอนขี่ส่วนผมเนี่ยแทบไม่ได้ตั้งค่าอะไรเขาเลยเดิมมันก็ใช้งานได้ดีอยู่แล้วครับเวลาเปิดเพลงเขาก็จะมีกราฟิกเล่นประกอบกับเพลงสวยๆไฟด้านข้างก็จะวิ่งแบบปูดปาดเรียกว่ากลางคืนเนี่ยโคตรแจ่มครับถือว่าเป็นสีสันบนท้องถนนได้เลยครับตัว S16 คันนี้ S16 มันร้ายอ่ะพูดถึง first impression หน่อยนะครับผมใช้วันแรกเนี่ยผมรู้สึกเลยว่ามันพลิ้วครับน้ำหนักมันเบาเวลาจะยกอะไรเนี่ยมันรู้สึกสบายครับเวลาขี่ก็รู้สึกว่าเครื่องมันเล็กเทียบกับตัว S18 เนี่ยผมว่าตัวนี้ให้ความพลิ้วกว่าแต่ถ้าเกิดใครที่ชอบโชคแบบระยะยุบเยอะๆเนี่ย King Song S16 อาจจะให้ไม่ได้นะแต่ว่าความเล็กปุ๊กปิ๊กน่ารักแต่ว่าลุยได้ประมาณนึงเนี่ยผมว่าอันนี้มันก็เพียงพอแล้วมันไม่ได้ต้องการความเร็วด้วยไอ้ตัวเนี้ยมันขี่เอาประมาณสัก50-55เนี่ยมันก็เริ่มมีอาการเตือนแล้ว
ระหว่างรีวิวนะครับผมถ่ายอยู่ที่เมืองทองผมเลยขอแวะมาหาเดอะแก๊ปหน่อยพี่แก๊ปครับเขาเป็นเจ้าของแบรนด์ที่เอา King Song แล้วก็ Wetland Extreme Blue มาขายนี่หน้าร้านเขาเลยครับเขาเขียนว่าจิวมีเดียไม่ต้องงงนะเจ้าเดียวกันกับ G Inotech แหละสังเกตง่ายๆครับเหมือนแดนเดลมิดเนี่ยเหมือนไหมคุยกับเจ้าของร้านหน่อยครับมาร้านนี้เขามีทางลาดเข็นไว้ให้เลยครับสบายๆมาเข้ามากันนะเพื่อนๆที่นี่คือ G Inotech เมืองทองธานีนะเพื่อนๆที่อยากลองก็มาเคาะประตูขอลองได้เลยบอกเดอะแก๊ปครับขอลองหน่อยนี่พี่แก๊ปอยู่ข้างในเดี๋ยวพาไปเจอผมบอกให้พี่แก๊ปติดไมค์ไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วไม่รู้แกติดอยู่มั้ยนะสวัสดีครับพี่แก๊ปยังไม่ถอดไมค์ด้วย อาบน้ำยังไม่ถอดเลย พี่มันกันน้ำป่ะเนี่ยไมค์ผมเนี่ย ผมขออัปเดตหน่อยดีกว่าเพราะว่าเพื่อนๆอาจจะรู้จักกันว่าพี่แก๊ปเนี่ยขายเวทเทแลนด์แต่ผมเดินเข้ามาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เวทเทแลนด์แล้วแหละปัจจุบันนี้ G Inotech มีอะไรขายบ้างครับหลักๆก็ล้อจะมี 3 ยี่ห้อทั้งหมด ก็คือจะมีของ Extreme Blue มี King Song แล้วก็มีของ d i p e r k i n ของ Wetland นี่แหละหลังๆมีเอาหมวกมาขายนี่เลยคือเราจะสั่งล็อกสั่งอะไรเงี้ยตามสเปคที่เราวางไว้ก็คือพี่แก๊ปเนี่ยเป็นคนดีไซน์เพื่อให้มันตอบโจทย์กับการใช้งานล้อเดียวโดยเฉพาะใช่รองรับการเอาไปลุยใช่ขอเจาะดีเทลตัวหมวกหน่อยจริงๆแล้วมันรองรับถึงขั้นไหนครับพี่ไอหมวกใบเนี่ยจริงๆมันคือหมวกจักรยานวิบากอะไรพวกนี้ได้ก็คือตอนเนี้ยที่พี่แก๊ปดีไซน์หมวกตัวนี้ขึ้นมาคือถ้าจะเอาไปขี่จักรยานขี่ได้ขี่มอไซค์ออกถนนได้ไหมความปลอดภัยผมว่าอาจจะไม่พอจักรยานไฟฟ้าความเร็วประมาณ50-60ผมว่าได้พออย่างนั้นได้โอเคเอาเป็นว่าเขาได้รับมาตรฐานของจักรยานเท่าไหร่ 3,500 พี่ชัวร์ใช่ไหมชัวร์เขาก็ดูจากคุณภาพดูจากเกรดไอตัวฟิตล็อกตัวเนี้ยผมว่ามี 4-5,000 ได้ไม่ 3,500 แล้วก็คือที่ผมเจอปัญหาคนผู้เล่นเจอเยอะๆน็อตหายอะไรพวกนี้หายใช่ไหมใช่ผมก็เลยบอกประกาศเลยว่าเอางี้ถ้าน็อตหายภายใน1 ปีอ่ะเบิกได้ตลอดผมส่งให้ปีนึงอ่ะคุณจะหายกี่อันก็ได้กี่อันก็ได้เอาเป็นว่าเพื่อนๆที่อยากลอง King Song Extreme Blue และแบบตัวรุ่นใหญ่ๆอย่าง Wetland เนี่ยมาที่นี่ได้เลยมาได้เลยครับพี่แก๊ปแล้วไอ้ตัว S16 เนี่ยตั้งแต่เอาเข้ามาเนี่ยมีคนได้ลองเยอะอยู่ใช่ไหมทุกคนนะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยคือจริงๆแล้วล้อมันอาจจะไม่ได้แบบโอ้โห performance แบบขนาดนั้นแต่ว่ามันเหมาะสำหรับพกพาระยะได้ความเร็วได้ประเด็นหลักๆเลยทุกคนมาลองแล้วบอกว่าขี่ง่ายและสวยด้วยตัวเนี้ยลุยกว่าเดิมผมดูแล้ววัสดุบอดี้อะไรมันดูลุยขึ้นไปก่อนนะพี่ครับผมจอดทิ้งไว้เพื่อนๆแวะมานะ G Inotech นะผมฝากด้วยนะครับใครบอกมาจากสตรีทนี้นี่เดี๋ยวมีส่วนลดให้พี่ตั้งขึ้นมาแล้วพี่พูดว่าค้างชื่อ The Gap หน่อยค้างชื่อ The Gap หน่อย ก็อะไรวะพี่มาครับช่วงท้ายแล้วรีวิวกันมาเยอะแล้วนะครับผมก็ได้ลองแบบเต็มที่เลยสำหรับตัว S16 คันนี้แต่อย่าลืมนะครับเพื่อนๆตัวที่เพื่อนๆจะได้เป็นเจ้าของถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อกับ G Inotech เนี่ยจะได้เป็นรุ่น S16 Pro นะครับมอเตอร์จะแรงกว่านี้แบตเตอรี่จะดีกว่านี้รวมถึงวัสดุต่างๆผมเชื่อว่าจะมีการพัฒนาขึ้นไปอีกครับยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆอยากลองตัวจริงนะสามารถไปลองได้เลยครับที่ G Inotech เมืองทองธานีครับที่ผมถ่ายอยู่ที่เนี่ยวันนี้ก็เมืองทองธานีครับถิ่นผมเองนี่ผมจะมาทวนราคาอีกรอบนะครับซื้อกับ G Inotech ราคาอยู่ที่ 75,000 บาทสำหรับใครที่สนใจตัว King Song S16 Pro ติดต่อเข้าไปได้เลยนะครับที่ G Inotech เขามีโปรโมชั่นดีๆให้กับแฟนๆของ Street Meet ครับที่ G Inotech เขาไม่ได้มีแค่ King Song นะครับเขามีทั้งตัว Extreme Blue แล้วก็ตัว Wetland ครับมี3ยี่ห้อเลยนะครับใครที่สนใจยี่ห้อไหนไปลองดูกันได้เลยครับพี่แก๊ปเขารอต้อนรับอยู่ค้างชื่อ The Gap หน่อยพร้อมเครื่องดื่มเย็นๆแบบเย็นเจี๊ยบ และสุดท้ายนะครับเพื่อนๆผมฝากเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Street Meet ครับใครที่ชอบรีวิวล้อเดียวไฟฟ้าแบบนี้สไตล์ Street Meet นี่คอมเมนต์มาติชมกันได้นะครับอยากให้พัฒนาไปแนวทางไหนอยากเห็นอะไรในการรีวิวล้อเดียวไฟฟ้าผมน้อมรับเลยครับและคลิปรีวิวต่อไปผมจะเอาไปพัฒนาแน่นอนครับยินดีเลยติเข้ามาเลยอยากให้ติเยอะๆครับแล้วเดี๋ยวเจอกันรีวิวหน้าครับผมไปเปิดเครื่องปั๊บเข็นสิครับรออะไรเสียงขนาดนี้หมวกก็ไม่ได้ใส่